จะคอมเมนต์เข้ามาในคอมเมนต์ได้นะคุณผู้ชมเราจะได้มีเรื่องของการเพิ่มเติมข้อมูลนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูในเรื่องของการรายงานผลกระทบต่างๆให้คือตอนนี้มันมีเรื่องของการตั้งวอลลุ่ม